มาฟาร์มสิริเวลครับผมก็มากินข้าวอิ่มเรียบร้อยเอ้าไปแกงเขากลับพี่ไปโซเฟอร์ไปปะโซเฟอร์ไปไปโซเฟอร์มาอะไรนะกลับแล้วข้ามรถมาแล้วเอากลับแล้วเหรอเอานุกนี่แม่ดูอยู่ในเนี้ยเขาบอกว่าพายุเข้าที่ขอนแก่นโดยเฉพาะเลยได้ลูกอย่าไปซะมันอันตรายไม่ต้องไปดอกเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละในฟาร์มเขานี่ละห่วยไม่ต้องไป